สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับที่ดินติดลำธารนะคะ ติดคลองมวกเหล็กค่ะแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลคำพานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะคะติดน้ำเกือบ800 เมตรนะคะเนื้อที่16 ไร่ค่ะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดฑแดงราคาขายยกแปลง 11,500,000 บาทค่ะเนี่ยน้ำมีทั้งปีนะคะน้ำใสมากเลยค่ะแล้วเป็นก้อนหินก้อนกรวดลงเล่นน้ำได้ค่ะมีที่งอกเกือบ8 ไร่นะคะน้ำสวยใสๆแบบนี้เลยค่ะเป็นแล้วน้ำเนี่ยไม่เคยแห้งนะคะน้ำไม่เคยแห้งน้ำไม่เคยท่วมค่ะไม่ว่าปีไหนน้ำก็ไม่ท่วมนะคะก็เหมือนมีน้ำตกส่วนตัวนะคะ